สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็พามาซ่อม Power Supply นะครับก็จะเป็นรุ่น V6 นะครับ550 วัตต์นะครับเดี๋ยวเราไปวัดไฟก่อนนะครับไฟ AC นะครับเช็คดูคร่าวๆแล้วนะครับผมเช็คดูคร่าวๆแล้วAC มาเรียบร้อยเนาะ230 โวลต์นะครับ230นะครับเสียบเข้าไปนะครับปั๊บเปิดนะครับเปิดแล้วนะครับไม่มีไฟออกนะครับไม่มีไฟออกเลยมิเตอร์ผมนี่จะจับได้นะครับพอดีผมเอาไว้ดักกระแส power supply เวลาซ่อมคอมนะครับเดี๋ยวเอาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราต่อไฟเข้ามานะครับเพื่อจะจำลองว่าไฟมันมาแล้วอะไรแบบนั้นนะครับแต่จริงๆมันก็เปิดไม่ติดนั่นแหละครับนะครับให้เข้าใจนะบางทีการดำเนินรายการมันก็จะต้องแบบถ่ายไฟอะไรให้ดูอย่างเงี้ยนะให้ดูแบบเรียวๆมันจะได้มันๆใช่ไหมนะครับประมาณนั้นนะแบบบางทีก็ช็อตตุ๊บตับอะไรแบบนั้นนะท่านผู้ชมน่าจะชอบแต่ผมเองนะก็ไม่ชอบนะมันอันตรายนะครับโอเคเดี๋ยวเนี่ยครับเราจับสีดำนะแล้วก็สายสีม่วงนะครับเนี่ยสายสีม่วงพินที่4นะครับเนี่ยจับแน่นแล้วไม่มีไฟนะครับถอดปลั๊กเลยนะครับถอดปลั๊กเลยนะครับเดี๋ยวไปแกะกันนะครับก็วิธีการแกะ power supply เนาะอย่างน้อยเราก็ต้องมีสกรูนะครับไว้ถอดน็อตถอดอะไรแบบนี้นะครับการหมุนนะครับก็ถอดบ่อยๆจะรู้ว่าหมุนออกทางไหนนะมาตรฐานสากลนะครับเข้าตามออกทวนนะครับถ้าหมุนเข้าให้ตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าหมุนออกให้ทวนเข็มนาฬิกานะครับเราเรียกว่าเข้าตามออกทวนนะการหมุนนะครับตัวนี้ก็แกะให้ดูแล้วแหละนะครับตั้งแต่ปีใหม่นะตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับคราวนี้กรณีที่เปิดแล้วไม่มีไฟสแตนด์บายเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดเราควรจะเช็คตั้งแต่ทางเข้ามาก่อนทางเข้ามาก็จะมีตัวนี้นะครับปลั๊กไฟบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่3รูนะครับมาตรฐานเขานะครับมีลายหรือนิวตันนะครับหรือลายหรือนิวตันก็ได้นะครับไฟบ้านสามารถสลับขั้วได้นะครับไม่ว่าเราจะสลับลายมาทางนี้นะครับหรือสลับนิวตันมาทางนี้ก็ได้แต่ถามว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยไม่ได้ใช้ไฟบ้านจะใช้ไฟกระแสตรงมาเสียบเลยได้ไหมอันนี้เฉพาะ power supply เท่านั้นนะครับไม่รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นนะครับอะไรก็ตามที่มี power supply เนี่ยนะครับถ้าปลั๊กแบบเนี้ยนะครับลายกับนิวตันเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ขั้วบวกมาตรงนี้ได้กับขั้วลบมาทางนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นไฟโซลาร์เซลล์ไฮโวลต์นะครับ300 โวลต์เนี่ยยัดเข้ามาตรงนี้นะครับบวกลบหรือจะบวกเข้านี้ก็ได้ลบเข้านี้ก็ได้ไม่ช็อตกันเพราะว่าข้างในเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นไฟที่ไม่ถึงกันอยู่แล้วแล้วก็เขาจะมีวงจรเกี่ยวกับคัดกรองสัญญาณนะครับไลน์ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็จะมีบริดไดโอดกรองสัญญาณอยู่แล้วนะครับในการคัดกรองประจุไปนะครับแต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะครับก็ไม่ควรนะครับไม่ควรต่อนะครับแต่ว่าถ้าผมเองเนี่ยบางครั้งที่ผมตรวจซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมจะยัดไฮโวลต์ DC เข้าทางนี้ได้นะครับเข้าทางปลั๊กนี้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำสำหรับท่านผู้ชมท่านอื่นนะไม่ต้องทำตามผมคราวนี้พอเราเปิดเข้ามาใน power supply เนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเราอย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยให้เรามองเป็นตัวเลยนะครับว่าตัวไหนคืออะไรนะครับถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเราเรียกว่าหม้อแปลงนะครับหรือศัพท์ภาษาอังกฤษก็เรียก transformer หรือ power transformer นะครับพวกนี้นะเขาเรียก power transformer สายไฟบ้านเนี่ยลายกับนิวตันเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น2สายนะครับตัวนี้เขาผ่านสวิตช์ด้วยอันนี้สายที่1แล้วกันสายไฟบ้านสายที่1สายที่2นะครับสายที่2เนี่ยไปต่อกับสวิตช์ข้างล่างส่วนสายที่1เนี่ยต่อกับสวิตช์ข้างบนนะครับแล้วก็จะถูกออกไปทางนี้นะครับเป็นสายที่1กับสายที่2นะครับวงจรนี้ถูกแบ่งอาณาเขตด้วยสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้จะทำหน้าที่ตัดต่อทั้งไลน์และนิวตรอนเลยในเวลาเดียวกันคือตัดทั้งไลน์ทั้งนิวตรอนเลยล่ะ
นะครับก็เพิ่มความเซฟตี้มากขึ้นนะครับเป็นออปชันเขาที่เขาใส่มาเดี๋ยวสวิตช์เนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนสวิตช์ได้เนี่ยเราจะต้องแน่ใจก่อนว่าข้างในเนี้ยคือมันทำงานได้มันไม่ช็อตนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยถ้าจะรู้ว่ามันช็อตหรือเปล่าก็แค่วัด MOSFET ตัวเดียวนะครับ MOSFET ที่ทำการสวิตช์ฝั่ง High Power เนี่ยนะครับแล้วก็วัด IC Flyback นิดนึงนะครับเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็น IC Flyback นะข้างบนนะตั้งอยู่ใกล้ๆหม้อแปลงสแตนด์บายนะครับตัวนี้มีหม้อแปลง3ลูก1ลูก2ลูก3ลูกตัวนี้ไม่นับตัวนี้น่าจะเป็นหม้อแปลงฟิลเตอร์หรือหม้อแปลง PFC นะครับเดี๋ยวค่อยไล่กันส่วนตัวนี้เป็นคอยฟิลเตอร์นะครับไม่เกี่ยวนะครับเราจะนับแค่นี้หม้อแปลงตัวใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าหม้อแปลงชุดเมนนะครับถ้าเป็นสวิตชิ่ง24โวลต์ตัวนี้ก็ต้องทำไฟ24ถ้าเป็นสวิตชิ่ง32โวลต์ถึง0โวลต์ตัวนี้ก็จะต้องทำไฟสูงสุดที่30โวลต์นะครับตัวนี้ก็คือใหญ่สุดส่วนตัวเนี้ยนะครับจะทำหน้าที่เลี้ยงเป็นสวิตช์หรือเลี้ยงเป็น IC เลี้ยง IC ที่กำเนิดสัญญาณพันหรือกำหนดอ่านค่าแรงดันปลายทางที่ออกนะครับว่าถูกต้องแม่นยำไหมถ้าถูกต้องแม่นยำมันก็จะปล่อยให้ทำงานต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องแม่นยำมันจะดับไฟสวิตช์เลย IC ชุดเมนไม่ได้ไฟมันก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติก็เป็นการเซฟตี้นะครับตามที่ผู้ออกแบบแต่ละระบบเขาออกแบบมานะครับประมาณนั้น Power Supply แบบนี้นะครับสามารถที่จะ DIY เป็นหม้อแปลงปรับแรงดันได้นะครับก็ด้วยตรงการดึงขาฟีดแบ็กนั่นแหละนะครับหาตัวโปรแกรมแรงดันให้เจอนะครับหาตัวโปรแกรมแรงดันให้เจอแล้วก็ปรับดูนะครับแต่จำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ Power Supply แบบนี้เขาจะมี IC ที่ตรวจจับแรงดันอยู่ทันทีที่เราเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้าฝั่งขาออกเนี่ยฝั่งชุดเมนเนี่ยจากปกตินะมันจะออก12โวลต์ถ้าเราต้องการปรับให้มันออก30โวลต์เนี่ยนะครับจำไว้เสมอเลยกด3โวลต์5โวลต์มันก็จะแรงดันเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับพอแรงดันเพิ่มขึ้นตามเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปได้ยังไงนะครับเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามี IC ควบคุมแรงดันอยู่ IC ตรวจจับแรงดันหรือเขาเรียกว่า IC monitoring นะครับ monitoring หรือ IC ตรวจจับการทำงานว่าแรงดันเกิน12โวลต์แล้วมันจะดับไฟสวิตช์เลยยังไงก็ตามการปรับแรงดันสวิตชิ่งแบบนี้นะครับจะต้อง modify อย่างน้อยๆเลยก็หลายจุดสังเกตว่าหม้อแปลง transformer ตัวนี้หน้าหม้อแปลงเนี่ยจะมี C filter อยู่ตัวหนึ่งนะครับถ้าเห็น C filter อยู่หน้าหม้อแปลงนะครับระบบนั้นน่ะส่วนมากเนี่ยจะเป็นระบบ half bit converter half bit converter คือจะดันไฟเข้า C ในจังหวะแรกจังหวะ2ก็คือประจุที่ C จะคายออกมาเราเรียกว่า half bit converter ในจังหวะ2เนี่ยก็จะได้ไฟน้อยลงจังหวะแรกเนี่ยจะได้ไฟมากนะครับระบบ half bit ก็จะได้กำลังงานออกมาประมาณนึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีระบบ half bit เนี่ยมันก็จะคล้ายๆระบบ two switch flyback นั่นแหละแต่แค่มันจะใช้ C เนี่ยเป็นตัวรับประจุนะครับทางฝั่ง low side นะครับจากนั้นเมื่อ high side เขาหยุดการทำงานเนี่ยนะครับประจุทาง low side เนี่ยมันจะออกจาก C filter เนี่ยครับขึ้นมานะครับขึ้นมาปั๊บมันก็จะเหนี่ยวนำอีกรอบนึงจังหวะการทำงานที่2เนี่ยจะได้ครึ่งคาบอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะได้จังหวะกระแสไฟอีกด้วยทางขากลับถ้าเห็น C นะครับ C filter แบบนี้นะอยู่หน้า transformer นะครับให้เราไล่วงจรแบบระบบ half bit นะครับระบบ half bit เป็นยังไงนะครับจากที่เราซ่อม UPS มานะครับเมื่อ EP ที่แล้วนะครับระบบ full bit นะครับมันเป็นยังไงระบบ full bit คือ Q1 อยู่ตรงนี้นะครับQ2 อยู่ตรงนี้ Q3 อยู่ตรงนี้ Q4 อยู่ตรงนี้ถ้าระบบนี้ได้แบบ full bit นะครับไฟ390โวลต์เนี่ยนะครับ390โวลต์เนี่ยตรงนี้เป็น Q1 นะตรงนี้คือ transformer นะครับ transformer เหนี่ยวนำออกไปนะครับเหนี่ยวนำออกไปแต่ไม่ได้เหนี่ยวนำขึ้นไปตรงนู้นนะให้เราเข้าใจว่ามันเหนี่ยวนำแล้วกันถ้าเป็นระบบ full bit เนี่ยจะได้แบบตัว H หรือ H bit นะครับ Q1 เนี่ยจะได้เข้ามาแปลงในสเต็ปแรกนะครับจะมาจบกระบวนการที่ Q2 จะลงกล่าวแบบนี้เราเรียกว่าสเต็ปที่1สเต็ปที่2จังหวะกลับด้านสนามพลังตัวนี้จะสวิตช์ไฟ390เนี่ยนะครับเข้า transformer แต่2ตัวนี้ปิดการทำงานนะครับตัวนี้จะเปิดนะครับแล้วก็จะมาลงฝั่ง Q4 นะครับตัวนี้เป็น Q3 Q4 นะครับตัวนี้ก็ลงกล่าวนะครับตัวนี้เป็น Q1 Q2 นะครับ
ระบบฟูลบิตเนี่ยนะครับจะได้ประสิทธิภาพสูงมากนะครับก็คือในช่วงจังหวะทั้งไปทั้งกลับจะได้พลังงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังมากขึ้นเราเรียกว่าระบบฟูลบิตนะครับตัวนี้ก็คือเต็มรูปแบบเลยนะครับเป็นระบบตัว H เนี่ยมันเหมือนตัว H เขาเลยเรียก H bit หรือ full bit full bit เอาไว้นี่นะแต่ถ้าเป็นระบบ half bit เนี่ยไฟ390นะครับแล้วก็ MOSFET Q1 MOSFET มันเขียนอย่างนี้นะแล้วก็MOSFET Q2 นะครับ Q2 นะครับ Q2 สวิตช์ลงกาวในจังหวะแรกเนี่ย Q1 เนี่ยจะได้ไฟ390เข้าไปนะครับชาร์จเข้า transformer เลยนะครับแต่ตัวนี้ปิดอยู่นะครับแต่อาจจะมีการเปิดบ้างเล็กน้อยเพื่อสร้างแรงกระเพื่อมหรือสร้างแรงแฟกเตอร์อะไรตามสูตรของเขาแต่ตามจินตนาการให้เราคิดว่าถ้าตัวนี้เปิดกับตัวนี้เปิดพร้อมกันเนี่ยไฟจะลงกาวอัตโนมัติมันก็จะช็อตไม่เกิดงานแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำความหมายแบบตรงข้ามก็คือถ้าตัวนี้เปิดตรงนี้ก็ต้องปิดถ้าตรงนี้เปิดเนี่ยไฟจะเข้า transformer แล้วก็จะมาเก็บประจุไว้ที่ C filter C filter ก็คือตัวนี้แหละนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะเก็บประจุไว้ที่ C เนี่ยครบที่กาวนะครับตรงนี้มีพลังงานแล้วนะครับจังหวะ2นะครับตัวนี้จะปิดตรงนี้จะเปิดนะครับสนามพลังกระแสไฟตรงเนี้ยนะครับจะวิ่งมาทางนี้มาลงที่นี่นะครับก็หมายความว่าเขาเลยเรียกระบบฮาร์ปบิตไงเพราะมันเป็นแค่ครึ่งเดียวถ้าจะมองก็คือมันก็คือเป็นตัว H แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งแค่ใช้ C แค่นั้นเองนะครับจะแตกต่างกันเห็นไหมตัวนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูเปลืองกระดาษมากนะครับตัวนี้คือ H bit หรือ full bit นะครับ Q3 ฟืดมานะครับแล้วก็ปิดแล้วก็ Q นี้ก็ฟืดมานะครับเกิดการเหนี่ยวนำทั้งไปทั้งกลับนะครับฟืดนะครับจะได้ความเร็วมากขึ้นแต่พอระบบ half bit เนี่ยนะครับจะประหยัดชิ้นส่วนก็คือใช้ MOSFET แค่2ตัวแล้วก็ C filter ตัวเดียวนะครับหม้อแปลง transformer จังหวะแรกเนี่ยนะครับ Q1 ชาร์จพลังเข้าไปนะครับฟืดมาทางนี้อันนี้คือจังหวะหนึ่งนะครับจังหวะหนึ่งนะจังหวะหนึ่งนะครับจังหวะหนึ่งเนี่ยตัวนี้เปิดการทำงานเปิดปุ๊บไฟวิ่งชาร์จไว้นะครับจังหวะ2ตัวนี้จะปิดตรงนี้จะเปิดแล้วตรงนี้เปิดเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้ก็ได้พันมาเป็นไฮเปิดปั๊บนะครับก็ทำให้ไฟครบกราวพอไฟครบกราวเกิดอะไรขึ้นประจุที่ค้างอยู่ใน C filter ตัวนี้ก็จะวิ่งกลับมานะครับมาลงกราวทางนี้เราเรียกว่าจังหวะ2นะครับนี่เราเรียกว่าระบบ half bit นะครับหรืออีกทฤษฎีหนึ่งนะครับผิดถูกก็ขออภัยอีกนะก็ไม่ได้อยากจะพลิกแพงทฤษฎีมากระบบ half bit เนี่ย C ตัวนี้อาจจะไม่ได้คายประจุออกมาในสเต็ปที่2ก็ได้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเขาเรียกว่ามันเป็น C รับแรงกระแทกนะครับ390อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น High เป็น Off สลับกันหรือถ้ามองอีกแบบหนึ่งระบบ Half bit เนี่ยมันจะคล้ายๆกับการสวิตช์สัญญาณในระบบอินเวอร์เตอร์นะครับแบบหม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับเหมือนกันตรงไหนถ้าหม้อแปลงสวิตชิ่งเนี่ยนะครับถ้าตรงนี้เป็น Half bit ใน power supply เนี่ยนะครับตรงนี้จะทำหน้าที่เหมือนbuck converter buck จากไฟ300เป็นไฟตรงเนี้ยจะทำหน้าที่เก็บประจุตรงนี้ให้ครบกาวเฉยๆก็หมายถึงว่าตรงนี้ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็จะค่อยๆลงกาวไปนะครับตัว C ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนตัวเบรกพลังงานให้ถ้าจะมองแบบว่ามันขึ้นอยู่กับรูปแบบการสวิตช์นะครับถ้าสวิตช์แบบ buck converter เนี่ยตรงนี้จะเป็น duty cycle สมมติ 20% จะเปิด 20% นะครับส่วนตรงเนี้ยจะเปิด 90% เลยจะปิด 20%เปิด 90% ตรงนี้จะไม่เกิดการสูญเสียนะครับเพราะว่าไฟมันวิ่งเข้าไปนี้หมดแล้วครับแต่จะเปิดแค่เหมือนกับดิสชาร์จไฟตรงนี้ให้ลงกราวแค่นั้นเองนะครับก็จะเกิดการเหนี่ยวนำนะครับแต่คือมันมองได้ทั้ง2แบบเลยนะครับมันแล้วแต่ว่าใครจะมองสมมุติว่ามองอีกแบบหนึ่งก็คือประจุที่ C เนี่ยจะวิ่งกลับมาก็ได้มาลงกาวฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้ามองอีกแบบหนึ่งมองให้มันเป็น buck converter C ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ครบกาวแต่มันจะไม่ค่อยครบกาวณทันทีนะครับมันจะไม่ครบกาวณทันทีมันจะค่อยๆครบกาวนะครับ
ถ้าตัวเนี้ยเหมือนกับสวิตชิ่งตรงไหนนะครับสวิตชิ่งเนี่ยสวิตชิ่งที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับมันก็จะมีคิวอีกอยู่ตรงนี้นี่ไงมันจะไม่มีกาวมันจะเป็นแบบนี้นี่คือรูปแบบของสวิตชิ่งที่เป็นอินเวอร์เตอร์เห็นไหมตัวนี้จะปรับไซน์ที่50เฮิร์ตซ์แต่ตัวนี้จะสวิตช์สัญญาณแบบนี้นะครับแบบประมาณนี้อาจจะเขียนผิดก็ได้นะอาจจะเขียนผิดนะครับอาจจะกลับด้านกันคือตรงเนี้ยเขาจะสวิตช์แบบนี้แต่ตรงนี้จะ50เฮิร์ตซ์แบบเรียลไทม์เขาทำหน้าที่ปรับไซน์ให้ปรับไซน์ก็จะได้ไซน์สวยงามนะครับเป็นการตกแต่งลูกคลื่นเนี่ยมันคล้ายกันเลยเห็นไหมถ้าเราจะมองให้ดีครับมองให้ดีเลยนะคือมันจะไม่หนีกันเลยนะครับให้เราเข้าใจการไหลของไฟฟ้าแล้วก็รูปแบบการสวิตช์นะครับมันจะเข้าใจได้ทุกระบบเลยให้เรามองแบบนี้แล้วกันว่ามันมีการสวิตช์ตรงเนี้ยนะครับมาเก็บประจุไว้ที่ C นะครับสเต็ปแรกเก็บประจุสเต็ปที่2ก็ปล่อยประจุออกมานะครับส่วนถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าฮาร์ปบิตสวิตช์เก็บประจุไว้ที่ C นะครับตัวนี้ก็ปรับไซน์ให้นะครับก็จะทำให้เหมือนเกิดสัญญาณออกไปแบบล้อเลียนกันนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวปรับให้ไงนะครับประมาณนั้นมันได้หลายรูปแบบนะครับได้หลายรูปแบบเอาบอร์ดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ไล่ระบบเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมขอตัวไล่ระบบแป๊บนึงนะครับครับผมก็มาต่อกันนะผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีสวิตช์นะครับเดี๋ยวเราทดสอบสวิตช์ก่อนนะครับผมปิดนะครับตัวนี้ปิดนะครับอันนี้เปิดนะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเขาใช้งานได้หรือเปล่านะครับด้านนี้ขาดนะครับอีกด้านไม่ขาดใช่เหรอลงเชื่อมนี้ลายไปนี่หรือผมวัดผิดเนี่ยมันไม่เชื่อมกันนะด้านนี้เชื่อมบ้างไม่เชื่อมบ้างนะครับด้านนี้เชื่อมผมปิดบ้างปิดไม่เชื่อมปิดไม่เชื่อมปิดไม่เชื่อมอันนี้ขาดนะครับนี่อันนี้เหมือนขาดไฟไม่เข้านะครับด้านนี้ขาดนะครับด้านนี้ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวเอาไว้นะหม้อแปลงอันนี้นะครับเดี๋ยวเช็คหม้อแปลงอันนี้ก่อนนะครับหม้อแปลงอันนี้สายมันถึงกันนะครับถ้าสายมันถึงกันแบบเนี้ยถ้าสายถึงกันแบบเนี้ยนะครับข้างในเนี้ยสันนิษฐานว่าเป็นอะไรนะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับไลน์ฟิลเตอร์นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะค่อมอยู่ตรงนี้นะครับมันจะค่อมอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นไลน์ฟิลเตอร์นะครับไลน์เข้าทางนี้ออกทางสายดำนะครับอาจจะเข้าทางสายแดงแล้วออกทางสายดำเป็นไลน์แล้วก็ผ่านบิตไดโอดเรคติฟายตรงนี้จะมีบิตไดโอดนะครับตรงนี้นะบิตไดโอดเรคติฟาย4ตัวนะครับหันหัวไปไหนเราจะต้องไล่นะครับโหนดค่าโทษนะครับวัดดูคร่าวๆก็ได้ครับถ้าเขาไม่ช็อตก็แสดงว่าไม่เสียนะครับเดี๋ยวเราไล่ตรงนี้ก่อนนะครับไล่ว่าฟิลขาดไหมนะครับตรงนี้มันคืออันเดียวกันนะครับตรงนี้มันคืออันเดียวกันนะถ้ามันเชื่อมอยู่กับอันนี้มันคืออันเดียวกันนะครับไม่ขาดเส้นทางไฟไม่ขาดนะครับแล้วฟิลขาดไหมเช็คฟิลกันเลยนะตรงนี้เป็นฟิลนะครับอาจจะสับสนนิดนึงนะครับตัวนี้นะฟิลไม่ขาดนะครับฟิลไม่ขาดเดี๋ยวเราไปต่อนะครับฟิลไม่ขาดแสดงว่าสแตนด์บายไม่ทำงานหรือสวิตช์อาจจะแค่เสียอย่างเดียวนะครับหรืออาจจะสวิตช์แค่สวิตช์เสียตัดต่อไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์นะครับตอนก่อนที่เราจะเอาออกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่โดนความร้อนนะครับมันไม่โดนความร้อนมันก็เลยไม่เชื่อมกันแต่พอเราเอาออกนะครับ
มันโดนความร้อนเข้าไปมันก็เลยเชื่อมกันนั่นเองนะประมาณนั้นสวิตช์นะครับแต่ผมว่าผมวัดถูกแล้วนะวัดถูกแล้วนะครับฟิลไม่ขาดก็แสดงว่าจากสายลายเนี่ยมาพวกบิตไดโอดเนี่ยนะครับเขาสามารถมาได้นะครับเส้นทางไม่ขาดแล้วนะครับเพราะว่าขดลวดตรงเนี้ยนะครับน่าจะเป็นลายฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับตัวนี้นะเพราะว่าข้างในเขามี C นะครับข้างในก็เป็นแกนขดลวดตรงนี้นะอาจจะเป็นพวกทำมาพิเศษเลยนะครับตัวนี้นะครับทำเพื่อกรองโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นรุ่นที่ดีนะครับเป็นรุ่นที่ดีนะครับวงในเขารู้กันนะครับวงในเขารู้กันดีลักนะครับวงในรู้กันนะครับวงนอกอาจจะหลงทางหลงประเด็นกันเยอะนะครับแต่วงในเขารู้กันนะครับวงในเขารู้กันวัดบิตไดโอดกันเลยนะครับวัดทุกตัววัดทุกตัวบิตไดโอดนะไม่มีช็อตนะครับวัดสลับกันจะต้องไม่เท่ากันอันนี้วัดสลับกันขึ้นค่าตกข้อมอันนี้ล่ะอันนี้มีค่าตกข้อมวัดสลับกันจะต้องขึ้นไม่เท่ากันเรียบร้อยอันนี้ล่ะไม่มีค่าตกข้อมวัดสลับกันจะต้องมีค่าตกข้อมเรียบร้อยนะครับบิตไดโอดไม่เสียพอบิตไดโอดไม่เสียแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ก่อนนะครับอันนี้เป็นระบบฮาร์ดบิตเพราะมี C ฟิลเตอร์อยู่หน้าหม้อแปลงนะครับสันนิษฐานไว้ก่อนนะเป็นฮาร์ดบิตคอนเวอร์เตอร์เดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันนะครับว่าการไล่ระบบฮาร์ดบิตคอนเวอร์เตอร์เขาไล่ยังไงนะครับเราจะได้รู้ลำดับขั้นตอนการทำงานแล้วก็การกะระยะชิ้นส่วนที่เสียหายได้นะครับประมาณนั้นตัวนี้เป็น C นะครับ C 400 โวลต์นะครับวัดก่อนนะครับวัด C นิดนึงนะครับมีไฟค้างไหมไม่มีไฟค้างนะครับคราวนี้วัดย่านไดโอดนิดนึงนะครับบวกลบนะครับสังเกตว่านะครับตัวนี้เป็น C 200 โวลต์นะครับเป็น C 200 โวลต์2ตัวนะครับตัวนี้เขารับไฟที่ออกจากหลังบิตไดโอดได้ยังไงนะครับหลังบิตไดโอดเนี่ยไฟออกมา320โวลต์ใช้ C 200 โวลต์รับนะครับก็เขาต่ออนุกรมนะครับต่ออนุกรมกันเนี่ยจะรับแรงดันได้นะครับต่ออนุกรมกันเนี่ยนะครับก็จะมีลบบวกแล้วก็ลบบวกนะครับบวกอีกด้านหนึ่งนะครับบวกด้านหนึ่งต่อกับด้านลบนะครับก็คล้ายๆหลอดไฟเนี่ยเขาต่อกันนะครับเนี่ยต่อกันนะครับด้านนี้ลบนะคราวนี้ก็จะได้ขั้วใหญ่ก็จะเป็นบวกลบนะครับบวกลบก่อนนะครับช็อตถึงกันไหมนะครับไม่ช็อตวัดสลับกันสิวัดสลับการขึ้นค่ามอสเฟตนะครับแบบนี้ลายไฟสูงก็เกือบจะไม่มีปัญหาแล้วคราวนี้เรามาวัดมอสเฟตนิดนึงนะครับวัดมอสเฟตตรงนี้นะครับวัดมอสเฟตนะครับด้านล่างนะครับเราคว่ำอยู่มันหันหน้ามาทางเราใช่ไหมเราหงายขึ้นแบบนี้นะครับหงายขึ้นแบบไหนเล่นได้แล้วนะครับตัวนี้นะให้ดูนะครับจะมีอยู่3เงี่ยงด้วยกันนะครับนี่นะเงี่ยงที่1 2 3นะครับอันนี้เดนแน่นอนนะเดนแตะกับไฟ400นะครับอันที่1นะครับมอสเฟต Q1 แตะกับไฟ400ขาเดนนะครับเหมือนกันไหมดูสินะครับเหมือนฮาร์ดบิตไหมดูสินะครับ Q1 แตะกับไฟ300หรือไฟ400นะครับใช่ไหมแต่กับขาเดนนะครับใช่นะครับเหมือนกันนะเหมือนกันนะครับใช่แล้วนะครับขาเดนแตะกับไฟ400อันนี้เป็น Q1 แน่แล้ว Q1 ต้องสวิตช์สัญญาณมาขาซอสนะครับตัวนี้คือขาซอสมาทางไหนเนี่ยขาซอสมาทางนี้วิ่งมาหา Q ไหนครับเนี่ยขาเดน Q2 เนี่ยขาซอส Q1 นะครับตัวนี้คือขาซอส Q1 เกตเดรนซอสนะครับขาซอส Q1 สวิตช์มาให้ขาเดรน Q2 นะครับตัวนี้นะขาซอสมาขาเดรนนะครับใช่หรือเปล่านะครับเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันก็ดูนะ Q1 นะครับเกตเดนซอสขาซอสสวิตช์มาให้ขาเดน Q2 จริงหรือเปล่าจริงนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้างั้นก็แสดงว่า Q2 เนี่ยขาซอสจะต้องลงกาวใช่ไหมไปดูนะครับ
นะครับเกตเดรนซอสขาซอสลงกาวใช่หรือเปล่าใช่ครับนี่ครับก็มานี่มาที่4ตัวนี้เห็นไหมครับปั๊บเห็นไหมแล้วระหว่างทางเขาสวิตช์ให้ใครล่ะนะครับระหว่างทางเนี่ยคืออันเดียวกันนะครับเห็นไหมเกตเดนซอสนะขาซอสนะครับมาที่มอสเฟตตัวนี้แล้วก็วิ่งไปที่ตรงนี้นะครับก็คือวิ่งไปที่หม้อแปลงนั่นแหละเนี่ยเขาวิ่งไปที่หม้อแปลงเลยเวลาเขาเชื่อมไปทางไหนนะครับบางทีเขาจะมีเส้นเชื่อมไปอันนี้ไม่ใช่นะรวดตรงนี้จะเป็นเขาจะไม่เชื่อมกันก็จะมี C กองความถี่นะครับเราต้องหาจุดเชื่อมเขาก่อนนะครับเขาจะมาตรงนี้เขาจะมาตรงนี้ขาซอสทำไมเขาวิ่งมาที่นี่ได้เขาไปตรงไหนเขาอาจจะไปที่เลเยอร์ข้างหน้าใช่หรือเปล่าไม่มีเลเยอร์ข้างหน้าไม่มีแสดงว่าเขาจะต้องผ่านเลเยอร์ข้างหลังนะครับเราจะต้องหาจุดเจอแล้วนี่ครับเขามาทางหม้อแปลงชุดนี้นะครับพวกนี้เป็นหม้อแปลงหมดเลยนะครับใช่ไหมใช่เนี่ยใช่หมดเลยใช่มาถึงนี่เลยอันนี้เป็นหม้อแปลงแต่ดูแล้วน่าจะเป็นหม้อแปลงเกรดไดท์นะครับดูแล้วน่าจะเป็นหม้อแปลงเกรดไดท์มีการเซลล์ออสซิลเลตติ้งตรงนี้ต้องไล่วงจรครับน่าจะเกินจากระบบที่เราเข้าใจมากเลยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าเป็นหม้อแปลงนะครับระบบการไดท์จะมาทางไฟต่ำเป็นคนตัวพาไดท์ไฟต่ำเป็นคนตัวพาไดท์ขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวขับเกตนะครับก็จะมีพวกตัวต้านทานมาทางนี้นะครับเชื่อมกันโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าชุดบนเนี่ยจะไม่มี IC ในการไดท์นะครับการไดท์น่าจะมาจาก IC ชุดไฟต่ำด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเป็น IC มอนิเตอร์กระแสนะครับตัวนี้น่าจะเป็น IC ไดท์ผ่านหม้อแปลงเกตไดท์ตัวนี้นะครับโยนไฟแบบระบบไอโซเลตนะครับขึ้นมาทางหม้อแปลงนะครับก็จะทำการไดท์สวิตช์ขาเกตลงไปขาซอสแล้วก็จะมีกระแสนะครับป้อนไปให้หม้อแปลงนะครับป้อนไปให้หม้อแปลงแล้วก็ทะลุมาที่หม้อแปลงใหญ่นะครับประมาณนั้นเนี่ยหม้อแปลงใหญ่สังเกตว่าขาซอสก็จะแตกกับหม้อแปลงใหญ่ด้วยตัวนี้นะครับขาซอสมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้มาที่ C นะครับ C ก็มาหม้อแปลงก็ลงกาวไม่ใช่ C เป็นคนลงกาวC ลงกาวตรงระหว่างทางนะครับระหว่างทางตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความต่างศักย์ครึ่งหนึ่งเป็นความต่างศักย์ครึ่งหนึ่งนะครับเป็นฮาร์ปบิต100%เลยนะครับเดี๋ยวไล่วงจรนิดหนึ่งนะครับวงจรนี้เขาเป็นยังไงนะครับครับผมก็มาต่อกันนะผมก็ได้ไล่วงจรออกมาแล้วนะครับคร่าวๆนะครับวัดดูก็ไม่มีอะไรช็อตเลยนะครับการวัดช็อตเนี่ยนะครับวัดง่ายๆเลยนะครับก็คือวัดตรง MOSFET เลยนะครับเราก็จะต้องหา MOSFET นะครับตัวนี้ก็จัดรูปแบบในเรื่องของhalf bit converter นะครับ half bit converter เนี่ยจะมี MOSFET อยู่2ตำแหน่งนะ Q1 กับ Q2 นะครับให้เราจำรูปแบบไว้นะครับผมเขียนไดอะแกรมออกมาคร่าวๆนะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะไปลงคอมเนาะแล้วก็โพสต์ไว้หลังบ้านนะครับเอาไว้ตรวจซ่อมระบบ half bit นะครับได้ทุกรูปแบบเลยนะครับตัวนี้จะแตกต่างจากระบบ half bit ที่ผมเคยตรวจซ่อมไปก่อนหน้านี้นะครับ Lenovo ตัวหนึ่งนะครับLenovo IdeaPad Series 5นะครับเป็น half bit converter อีกแบบหนึ่งแต่ตัวเนี้ยก็เป็นระบบ half bit converter อีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้คือไฟ320โวลต์นะครับไฟ320เนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะมาเก็บประจุไว้ที่ C filter นะครับ200โวลต์นะครับเขาใช้การอนุกรมกันนะครับพออนุกรมเนี่ยนะครับระหว่างกลางเนี่ยนะจะมีความต่างศักย์ที่ครึ่งเดียวนะครับความต่างศักย์ตรงเนี้ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ160โวลต์นะครับตรงนี้ก็160โวลต์นะครับถ้าวัดเทียบกราวเนี่ยจะอยู่
จะวัดได้160โวลต์นะครับโดยประมาณนะ160โวลต์นะครับเพราะมันจะแบ่งครึ่งกัน160โวลต์ตรงนี้ก็320ลบความต่างจาก160โวลต์นะครับก็ได้ค่าตกคอม160โวลต์นะครับเราเรียกว่าความต่างศักย์ห่างกัน160โวลต์นะครับตรงนี้ได้160โวลต์นะครับเมื่อเทียบกับกราว0โวลต์เนี่ยนะครับก็จะได้160โวลต์ระบบ Half Bridge Converter นะครับ MOSFET Q1 นะครับสวิตช์ไฟ300นะครับลงมานะครับผ่านขนลวดนะครับตรงนี้นะผมจะเขียนมาทางนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีเส้นมันค่อนข้างที่จะงงงวยมากนะครับตอนผมวาดนะเฉพาะวงจรนี้นะวงจรอื่นก็จะง่ายเพราะว่าวงจรนี้ผมไล่ตรงขาเกตด้วยนะครับMOSFET ไฟ300เนี่ยนะครับทันทีที่ IC กำเนิดสัญญาณพันเนี่ยทางฝั่งไฟต่ำเนี่ยนะครับสวิตช์สัญญาณมาผ่านหม้อแปลงเกตไดนะครับชุดตรงนี้จะเป็นชุดหม้อแปลงเกตไดนะครับผมเขียนว่าเกตดีแล้วกันนะหม้อแปลงเกตไดเนี่ยนะครับถูกสวิตช์มาด้วย IC ทางฝั่งไฟต่ำนะเขาจะสร้างสัญญาณไอโซเลตมานะครับก็เหนี่ยวนำผ่านขนลวดมานะครับวิ่งทะลุไดโอดเป็นกระแสตรงมาผ่านตัวต้านทานปั๊บก็ไปไบอัสขาเกตเลยนะครับอันนี้ทางฝั่งโลไซส์ส่วนฝั่งไฮไซส์ก็วิ่งเหนี่ยวนำไปนะครับผ่านขนลวดนะครับตรงนี้นะผ่านขนลวดมาก็วิ่งมานะครับผ่านตัวต้านทานนะครับมาไบอัสนะครับในจังหวะแรกเลยเนี่ยที่มีการเหนี่ยวนำเนี่ยนะครับเขาก็จะดึงไฟ300ลงแต่ว่าเขาจะไม่ได้ดึง300โวลต์ลงตรงๆนะครับสมมุติว่าเขาจะดึงตามโวลต์ MOSFET สมมุติว่า MOSFET ตัวเนี้ยสวิตช์มาที่16โวลต์นะครับเจ้า16โวลต์นี่แหละนะครับก็จะไปไบอัส MOSFET นะครับ MOSFET ถูกไบอัสด้วยแรงดันเท่าไหร่นะครับตามทฤษฎีก็จะต้องออกแรงดันเท่านั้นทางขาซอสแต่เนื่องจากว่ามันปิดเปิดเร็วนะครับมันก็ได้พลังงานสูงก็จะออกมาประมาณนี่แหละคลื่นตรงนี้ก็จะออกมาประมาณ16โวลต์20 30โวลต์50โวลต์เนี่ยวิ่งเข้ามาปั๊บวิ่งเข้ามานะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะอาจจะถูกไบอัสด้วยแรงดัน16โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับพอถูกไบอัสด้วยแรงดัน16โวลต์เนี่ยก็จะได้กระแสไฟฟ้ามาแรงดันจำนวนหนึ่งนะครับวิ่งผ่านขาซอสมานะครับก็วิ่งเข้าขนลวดก็วิ่งผ่านขนลวดชุดใหญ่มานะครับแล้วก็มาขนลวดชุดเมนนะครับแล้วก็จะมาถูกฟิลเตอร์ด้วย C นะครับก่อนที่จะลงความต่างศักย์160โวลต์นะครับเนี่ยเขาใช้ C นะครับเป็นตัวรับแรงนะครับรับแรงหรือเก็บประจุการเหนี่ยวนำนะครับหรือเป็นตัวทำให้ก่อนครบกราวนะครับปกติตรงเนี้ยเคยเห็นบางวงจรนะครับวงจรตรงเนี้ยก็จะถึงกราวเลยบางวงจรก็ใช้ C ขั้นนะครับ C ฟิลเตอร์ขั้นนะครับวงจรนี้ก็จะใช้ความต่างศักย์160โวลต์เป็นตัวรับ C ตัวนี้นะครับเหนี่ยวนำไปปุ๊บฟืดเกิดสนามพลังวาบนะครับปั๊บแต่หมายถึงว่าเวลามันทำงานมันทำงานเร็วนะครับ30 40 50กิโลเฮิรตซ์เนี่ยโดยประมาณปั๊บนะครับเหนี่ยวนำออกไปเป็นนะครับเป็นไฟ12โวลต์นะครับมันจะเป็นขนร่วมนะครับขนร่วมเนี่ยนะครับก็จะออกเป็น3โวลต์นะครับแล้วก็ออกเป็น5โวลต์นะครับโดยประมาณ12โวลต์ 3.3 5โวลต์นะครับเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นขนร่วมกันนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นกราวอะไรแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่าเทคนิคการคัดกรองสัญญาณนะกระตุกปั๊บเนี่ยนะครับก็จะมาครบกราวที่160โวลต์เขาจะใช้ความต่างจาก160โวลต์เนี่ยเป็นตัวรับการสวิตช์สัญญาณนะครับไฟฟ้ามีความต่างศักย์ก็สามารถสร้างการสวิตช์สัญญาณได้นะครับจะแตกต่างกับLenovo ที่ผมเคยตรวจซ่อมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ Lenovo Series 5 IdeaPad วงจร Half Bridge Converter ของ Lenovo รุ่นก่อนหน้านี้นะที่มดเข้านะครับจะเป็น Half Bridge Converter ที่ลงกราวโดยตรงนะครับเขาจะใช้ไฟ300เลยสวิตช์ปุ๊บวิ่งเข้าขนลวดเหนี่ยวนำปุ๊บเขาจะใช้C filter นะครับลงกราวเลยนะครับเขาจะใช้ความต่างศักย์0โวลต์เลยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาสวิตช์สัญญาณเนี่ยมันจะมีเรนจ์ข้อมูลหรือแรงดึงของประจุเนี่ยห่างกันถึง320โวลต์เลยนะครับเขาก็จะทำงานได้เร็วได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เป็นวงจรที่ถูกออกแบบมานะครับตามความต้องการของผู้ผลิตนั่นแหละนะครับมันได้หลายเทคนิคนะครับมันได้หลายเทคนิคนะครับแต่พอมาเจอดีลักนะครับดีลัก550วัตต์นะครับตัวนี้เขาใช้
ตัวรับแรงเนี่ยเป็น160โวลต์แทนเขาไม่ได้ใช้0โวลต์ตัวนี้จะไม่ใช่ลงกราวนะครับตรง4ฟิลเตอร์ตัวนี้จะไม่ได้ลงกราว4ฟิลเตอร์ตัวนี้จะวิ่งมาที่ความต่างศักย์160โวลต์นะตัวนี้ผมไล่วงจรแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปวาดเป็นไดอะแกรมสวยๆครับอาจจะต้องวาดอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าวัดดูคร่าวๆนะครับผมก็วัด MOSFET ตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าpower supply เครื่องเนี้ยมันช็อตหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยฟิลมันจะขาดนะฮะแต่อันนี้ฟิลไม่ขาดเนี่ยเราก็วัด MOSFET กันเลยถ้า MOSFET ดีก็จบนะครับส่วนเรื่องของไฟ standby เนี่ยนะครับก็เป็น IC flyback ปกติเลยตามที่เราได้เรียนรู้กันมานะเรื่อง IC soft start แล้วก็เรื่องชุดเติมไฟแข็งแกร่งนะครับก็ใช้หลักการนี้นะครับเขาจะใช้ IC อยู่ตัวหนึ่งนะครับ IC ตัวนี้จะกำเนิดสัญญาณในตัวแล้วก็มีMOSFET ขนาดเล็กอยู่ในตัวสร้างกำลังได้น้อยๆนะครับประมาณ output เนี่ยปลายทางที่ออกเนี่ยประมาณ20วัตต์เพื่อเป็นไฟสวิตช์นะครับไฟ standby แล้วก็ไฟสำหรับ IC monitoring นะครับ monitoring ฝั่งพวกhigh volt ที่จะสวิตช์สัญญาณออกเป็นชุดเมน12โวลต์นะครับ ICEM 311Z นะครับตัวนี้นะผมก็ร่างไดอะแกรมมาคร่าวๆนะครับจริงๆในเว็บเขาก็มีนะเราเสิร์ชคำนี้ไปก็เจอนะครับเสิร์ชไดอะแกรมคร่าวๆมาเนี่ยนะครับก็คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะ EM 311Z เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็คล้ายๆกับ TNY นะครับคล้ายๆกับ ICE 3BR 4765คล้ายๆกับตระกูลอะไรล่ะ 310S อะไรต่างๆโอ้เยอะแยะมากมายนะครับคล้ายๆกับ LMK คล้ายๆกับอะไรคือมันได้หลายรูปแบบเลยแต่หลักการเขาเหมือนกันนะหลักการเขาเหมือนกันนะครับสวิตช์ทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าหม้อแปลงสแตนด์บายนะครับหม้อแปลงสแตนด์บายเนี่ยนะครับในสเต็ปแรกที่ไฟ300วิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับเขาจะมีหน่วยนะครับเขาจะมีหน่วยเกี่ยวกับผลิตไฟฟ้าออกไปที่ขา VCC ไปเก็บประจุก่อนนะครับหรืออาจจะมีโวลต์สตาร์ทตรงนี้เข้ามาก็ได้นะครับมันได้หลายเทคนิคบาง IC ก็จะไม่มีขาสตาร์ทนะครับบาง IC ก็เป็นระบบผลิตสัญญาณในตัวได้เลยผลิตไฟออกมาแล้วก็พอมีชุดเติมไฟเข้ามานะครับกระตุกได้ครั้งแรกเลยมันมีไฟมาเติมมันถึงจะทำงานได้ต่อนะครับแต่ว่าตัวนี้มันมีขาโวลต์สตาร์ทนะครับโวลต์สตาร์ทก็ได้มาจากไฟ320นี่แหละนะครับผ่านตัวต้านทาน 51K นะครับอนุกรมกัน4ตัวเข้ามานะครับก็ได้เป็นโวลต์สตาร์ทเข้ามาปั๊บก็สตาร์ทปึ้งทำงานครั้งแรกพอสตาร์ทปึ้งเนี่ยทำงานได้นะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับจะกระตุกครั้งแรกก่อนตึ๊กแล้วก็คืนตัวจังหวะตึ๊บแล้วก็คืนตัวนี่แหละนะครับก็จะเหนี่ยวนำหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้จะมีหม้อแปลงแยกขดเนี่ยออกไปถึง2ขดนะครับขดตัวนึงเนี่ยเราเรียกว่าขดสแตนด์บายนะครับตรงนี้แหละเราเรียกว่าขดสแตนด์บายเนี่ยนะครับจะได้ออกไป5โวลต์นะครับขดสแตนด์บายได้ออกไป5โวลต์เสร็จปั๊บนะครับชุดเติมไฟนะครับก็จะวกกลับมาอีกชุดหนึ่งนะมันจะเป็นหม้อแปลงอีกชุดหนึ่งนะครับหม้อแปลงอีกชุดหนึ่งอยู่ในขดนี้แหละมันจะมีหลายขดนะครับให้เราสังเกตเป็นคู่นะครับหม้อแปลงนะสังเกตเป็นคู่นะครับถ้าหม้อแปลงแยกขดเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เชื่อมต่ออยู่กับชุดเมนนะครับหม้อแปลงเนี่ยจะไม่ได้เชื่อมอยู่กับชุดเมนเขาจะไม่ผูกกันไว้ในสเต็ปแรกแต่เราสามารถมาผูกกันได้นะครับจะผูกกราวได้เท่านั้นนะครับจะผูกกราวได้แต่หม้อแปลงแบบเนี้ยจะไม่นิยมเอาแบบตัวเนี้ยไปผูกกับชุดเมนไม่ใช่นะครับผูกไม่ได้มันคนละแรงดันนะครับคนละความต่างศักย์ก็จะระเบิดช็อตได้นะครับหม้อแปลงตัวเนี้ยนะครับผมก็ได้ทำไว้ให้อย่างละเอียดเลยนะเรื่องของ flyback converter นะครับมีการหันหม้อแปลงให้ดูด้วยแล้วก็ดูไดอะแกรมเป็นหลักด้วยมีไดอะแกรมให้ดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นนะครับก็ลองหาหม้อแปลงมาสักตัวหนึ่งแล้วก็มาพินิจพิจารณานะครับว่าวัดดูว่าคู่ไหนมันเชื่อมกับคู่ไหนนั่นแหละนะครับในหม้อแปลงเนี่ยนะครับเขาจะมีแยกโคดไปทางฝั่งไฟต่ำก็คือเป็นไฟสแตนด์บายเนี่ยออกไปเนี่ยสายสีม่วงเนี่ยไปเลี้ยงไฟสวิตช์ให้เราเพื่อรอเปิดเครื่องนะครับทันทีที่เราเปิดเครื่องเนี่ยนะครับระบบชุดเมนนะครับก็จะมีสัญญาณ PWM มาทิ่มขาเกตนะครับก็ผลิตไฟออกไปนะครับเป็นไฟ12โวลต์5โวลต์แล้วก็ 3.3 ชุดเมนจะทำงานก็ต่อเมื่อตอนที่เราเปิดเครื่องเท่านั้นนะเมื่อเราจัมป์ออนเนี่ยชุดเมนถึงจะทำงานนะครับแต่พอเราดับชุดเมนก็จะหยุดการทำงานแต่ว่าชุดสแตนด์บายนะครับจะทำงานตลอดเวลานะครับพอเราเสียไฟบ้านเข้ามานะครับชุดสแตนด์บายเนี่ยจะทำงานตลอดเลยกินไฟตลอดด้วยนะครับแต่เขาจะกินไม่เยอะนะครับเขากินในระดับมิลลิวัตต์หรือประมาณสักไม่ถึงมิลลิแอมป์นะครับแต่เมื่อคำนวณแล้วมันก็จะอยู่ประมาณมิลลิวัตต์แต่มันก็ถือว่าเป็นไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้
ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ยนะครับก็ควรจะชักปลั๊กออกเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีระบบไฟสแตนด์บายอยู่ที่กินไฟตลอดเลยนะครับประมาณนั้นนะครับพอกระตุกครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับจะได้ไฟ5โวลต์ออกไปนะครับแล้วก็จะได้ไฟชุดเติมไฟก็จะวิ่งทะลุไดโอดมาเก็บประจุไว้แล้วก็ไปเลี้ยงขา VCC เราเรียกว่าชุดเติมไฟนะครับหรือถ้าเรียกอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าไฟชุดที่2นะครับไฟชุดที่2หรือตามที่ผมเรียกมาเนี่ยเรียกมาตลอดเลยผมจะเรียกว่าชุดเติมไฟนะครับหรือระบบ Hard Start นะครับระบบตอนแรกเนี่ยที่กระตุกครั้ง1ครั้ง2เนี่ยเราเรียกว่า Soft Start อยู่นะครับแต่หลังจากที่กระตุกเนี่ยเขาจะได้ไฟมาเติมที่หม้อแปลงนะครับมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยจากชุดเมนนี่แหละมาเกาะขดลวดตรงนี้ก็เกิดสนามพลังบวกลบนะครับเราคัดกรองประจุบวกไปก็จะเหลือแต่ประจุลบนะครับประจุบวกก็จะวิ่งไปทำให้ IC ทำงานได้นะครับ IC ตัวนั้นก็อยู่ตรงนี้นะพลิกให้ดูก็งงเหมือนเดิมนะครับพลิกให้ดูก็งงเหมือนเดิมนะครับมันให้ดูไดอะแกรมเข้าใจมากกว่านะครับดูไดอะแกรมดูหลักการจะเข้าใจมากกว่าตรงนี้นะครับเราเรียกว่าชุดสแตนด์บายนะครับส่วนตรงนี้เราเรียกว่าขั้วบวกนะบวกกับลบนะครับบวกลบนะครับบวกต่อลบของคาปาซิเตอร์เนี่ยเขาอนุกรมกันนะครับความต่างศักย์ตรงนี้จะได้160โวลต์นะครับตรงนี้นะถ้าวัดดูเนี่ยตรงนี้จะได้160โวลต์เมื่อวัดที่320ตรงนี้ก็จะได้320โวลต์แต่ว่าตรงนี้เรายังไม่ได้วัดนะเราทดสอบให้ดูนะครับไฟบวกนะครับก็จะวิ่งมาไฟบวกนะครับก็จะวิ่งมาทางนี้นะเห็นไหมเส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นนี้มานะครับมาตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้ไฟบวกนะไฟบวกวิ่งมานี่มาทางนี้นะครับเนี่ยนี่คือหม้อแปลงนะตรงนี้คือหม้อแปลงนะครับตรงนี้นะมาที่หม้อแปลงขาเข้าส่วนตรงนี้เราเรียกว่าหม้อแปลงชุดสแตนด์บายชุดเมนนะครับชุดสแตนด์บายชุดหลักตรงนี้แหละเขาจะผูกกันแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับส่วนหม้อแปลงไฮโวลต์ขาออกเนี่ยนะครับก็จะไปเชื่อมกับขา6 7 8นะครับขา6 7 8ก็คือตรงนั้นรอกระตุกหม้อแปลงอยู่นะครับพอเขาได้ไฟปั๊บเขาก็จะกระตุกหม้อแปลงเหนี่ยวนำออกไปนะครับเหนี่ยวนำออกไปก็ได้ไฟสแตนด์บายออกมาตรงนี้นะครับเนี่ยไฟสแตนด์บายออกมาคัดกรองประจุไปผ่านไดโอดผ่านคาปานะครับวิ่งไปสายสีม่วงได้ไฟสแตนด์บายส่วนไฟอีกชุดหนึ่งนะครับในจังหวะ1กับจังหวะ2เนี่ยนะครับจังหวะ1เนี่ยอาจจะได้มาเติมชุดเติมไฟก่อนก็ได้แล้วจังหวะ2เนี่ยถึงจะได้ไฟสแตนด์บายนะครับผมคิดว่าจังหวะ1เนี่ยจะได้ไฟมาเติมชุดเติมไฟก่อนนะครับเพราะว่าชุดเติมไฟเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าชุดเติมไฟเนี่ยไม่ได้ไฟเขาจะหมดกำลังในจังหวะ2นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะพันขดลวดนะครับเขาจะต้องพันตรงนี้ให้ได้สนามพลังในจังหวะแรกที่กระตุกเข้าไปเลยเนี่ยตรงนี้จะได้ไฟเลยได้ไฟไปเติมไฟให้แข็งแกร่งก่อนนะครับ IC ตัวนี้ถึงจะทำงานได้ชุดเติมไฟเนี่ยนะครับถ้าเราวัดดูเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยมันต่อกับกราวอยู่เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะชุดเติมไฟหรือหม้อแปลงตัวนี้ทำไมมันแตะกาวอยู่นะครับที่มันแตะกาวอยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเขาผูกกับกราวไว้แล้วเขาคัดกรองประจุบวกไปผ่านไดโอดหม้อแปลงตัวนี้นะครับเขาผูกติดกราวไว้นะครับการผูกหม้อแปลงติดกราวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าดึงประจุลงกราวนะมันหมายความว่าเขาผูกกราวเพราะว่าเขาต้องการให้กราวลงกราวเลยนะครับประจุลบลงกราวเลยส่วนถ้ามีความต่างศักย์บวกไปมันจะวิ่งทะลุไดโอดไปเนี่ยตรงนี้เป็นไดโอดนะครับมาตรงนี้นะคำนวณไว้ไดโอดมาปั๊บก็มาเก็บประจุไว้ที่คาปานะครับตรงนี้เป็นคาปานะเป็นจุกตรงเนี้ยเป็นคาปานะครับคาปาเสร็จปั๊บก่อนที่จะเข้า IC ก็ผ่านตัวต้านทาน10โอห์มผ่านตัวต้านทาน10โอห์มนะครับผ่าน10โอห์มเข้ามาปั๊บก็วิ่งเข้าขาไหนครับขา2นะครับใช่หรือเปล่านี่ไงนะครับตามที่ผมเขียนไว้นะขา2ทะลุไดโอดมานะครับก็ไปเก็บประจุไว้แล้วก็เข้าขา2นะครับตามหลักการเขานะครับชุดเติมไฟท่องไว้เลยหม้อแปลงจะผูกติดกราวคัดกรองสัญญาณประจุบวกผ่านไดโอดนะครับแรงดันทะลุไดโอดมาเก็บประจุไว้ที่คาปานะครับก่อนนำไปใช้งานคัดด้วยตัวต้านทานนะครับหลังตัวต้านทานวิ่งเข้า IC นะครับท่องประโยคนี้ไว้นะจะไล่เป็นนะครับเราวัด IC เทียบกราวก่อนนะครับวัด IC เทียบกราวก็วัดขา6 7 8นะครับเทียบกราวเขาช็อตไหมช็อตไหมครับดูนะ
ไม่ช็อตนะมีค่าตกคอมสูงวัดสลับการขึ้นค่าไดโอดเช็คถูกต้องนะครับแบบนี้ไม่ช็อตขา VCC ช็อตกราวไหมเช็คขา VCC ไม่ช็อตกราวขา VCC มีค่าตกคอมไดโอดถูกต้องวัดมอสเฟตนิดนึงนะครับมอสเฟตนะเราหาดูมอสเฟตอยู่ตำแหน่งไหนมอสเฟตไฟบวกเดี๋ยวนะเจอแล้วนะครับตัวนี้เป็นมอสเฟตนะครับเกตเดรนซอสนะครับมอสเฟตนะมอสเฟต Q1 สวิตช์ไฟ300ไปให้ขาซอสนะครับขาซอสวิ่งให้หม้อแปลงชุดเมนหม้อแปลงชุดเมนทางฝั่งขาออกมาเข้า C ส่วนขาออกของ C filter วิ่งเข้าความต่างศักย์160โวลต์นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือไซเคิลของเขามอสเฟต Q1 นะครับสวิตช์ไฟ300นะครับผ่านขดลวดนะครับเหนี่ยวนำไปผ่าน C นะครับฟิลเตอร์นะครับก่อนหลัง C ก็จะวิ่งเข้าความต่างศักย์160โวลต์นะครับแบบนี้นะไซเคิลเขานะครับให้ดูไดอะแกรมเป็นหลักนะครับให้ดูไดอะแกรมเป็นหลักนะครับจะไม่งงนะครับวัดมอสเฟตกันเลยนะครับขาซอสนะครับวัดขาซอสเทียบเดรนนะครับมีค่าตกค่อมนะครับวัดสลับกันขึ้นไม่เท่ากันนะครับ Q2 ล่ะ Q2 ก็เหมือนกันนะครับขาเกตช็อตซอสไหมเช็คไม่ช็อตนะขาเกตช็อตซอสไหมไม่เช็คขาเกตช็อตซอสไหมไม่ช็อตนะครับวัดสลับกันขาซอสขาเดรนไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่านะครับ power supply อาจจะไม่เสียนะครับเดี๋ยวเราป้อนไฟเข้ามานะครับป้อนไฟเข้ามาเช็คเลยนะครับแต่ก่อนจะป้อนไฟนะครับผมจะหงายขึ้นนะครับเพื่อที่จะวัดไฟให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมจะหงายขึ้นแล้วผมจะป้อนไฟเข้ามาทางนี้นะครับผมป้อนไฟ DC เข้ามานะครับผ่านชุดไลน์ฟิลเตอร์เลยนะครับตรงนี้จริงๆมันเป็นไฟ AC นะเวลาที่เขาวิ่งเข้ามานะครับแต่ว่าผมทดสอบเนี่ยผมจะป้อนไฟ DC เข้าเลยนะครับเพราะว่ามันถูกคัดกรองประจุด้วยตัวไดโอดอยู่แล้วนะครับบวกลบเข้าตัวไหนก็ได้นะครับบวกลบเนี่ยจะเข้านี่ก็ได้เอาบวกเข้านี่ลบเป็นนี่ก็ได้หรือจะเอาบวกเข้านี่ลบเป็นนี่ก็ได้ถ้าเรายัดไฟมาทดสอบนะฝั่ง DC เนี่ยนะครับถ้าเราจะป้อนไฟ DC เข้ามาทดสอบทาง AC เนี่ยเข้าได้นะครับแต่ว่าต้องทดลองกับเครื่องที่ไม่สำคัญก่อนนะถึงจะได้คำตอบนะครับตัวนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมพื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับการซ่อมเย็นนะครับก็หมายถึงว่าให้เราไล่วงจรก่อนแล้วเราวัดอย่างน้อยเราวัดมอสเฟตนะครับไม่ช็อตนะครับทางฝั่งไฟออกไม่ช็อตนะครับวัดIC สวิตช์ไม่ช็อตนะครับเราถึงจะป้อนไฟเข้ามาทดสอบได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีชุดหลอดกันช็อตนะครับไม่ต้องก็ได้นะครับประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมป้อนไฟ DC เข้ามาทดสอบเลยนะครับเพื่อเช็คกระแสนะครับก็จะเป็น DC เข้ามา250โวลต์นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นboost converter นะครับบูสต์ไฟจาก power supply อีกตัวนะครับเป็นไฟ250นะครับเพื่อมาเช็คกระแสนะตรงนี้นะครับก็ใช้แผงตั้ง SG 3525นะครับแล้วก็สวิตช์หม้อแปลงใช้ MOSFET นะครับจัดรูปแบบนี้นะครับตัวนี้ผมจะต้องทดสอบให้เสถียรก่อนนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็จะมีอัปเดตนะครับอาจจะทำจำหน่ายหรืออาจจะเป็นขายแผ่น PCB นะครับให้ไปประกอบกันเอาเองหรือยังไงนี่แหละนะครับเพราะว่าต้นทุนก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับแต่ไปดูในท้องตลาดเนี่ยมันถูกนะครับก็จะมีขายอยู่นะBoost Converter SG 3525นะมีขายอยู่นะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟเข้ามานะครับทดสอบดูนะครับก็ชุด power supply ผมนะเวลาช็อตเวลาอะไรเนี่ยเขาจะหยุดการทำงานเลยเกิดการลากกระแสนะก็ประมาณนั้นเช็คนะครับตัวนี้นะเป็นไฟสแตนด์บายนะครับเราจะเช็คตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราป้อนไฟเข้ามาทดสอบก่อนนะครับเปิด power supply เข้ามาครับเปิดชุด boost converter เข้ามาครับช็อตหรือเปล่า3 2 1นะครับไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตนะวัดไฟเข้ามานะครับไฟเข้ามาถึงคาปาไหมขั้วลบนะครับอันนี้นะลบบวกนะครับเข้ามาได้240โวลต์นะครับได้แล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะต้องวัดไฟสแตนด์บายก่อนเลยอันดับแรกสมมุติว่าเราปล่อยไฟเข้ามาเนี่ยแสดงว่าเครื่องนี้สวิตช์ขาดนะสวิตช์เสียอย่างเดียวก็เดี๋ยวเราหาสวิตช์มาใส่ก็จบได้นะครับแต่
เดี๋ยวเราไล่วงจรนิดนึงนะครับมันจะได้ความรู้ไปด้วยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราวัดไฟสแตนบายทางฝั่งขาออกก่อนนะครับว่าอะไรยังไงนะครับสีม่วงนะครับจับกราวนะครับแล้วก็สีม่วงนะไฟสแตนบายออกไหมเช็คนะครับมีไฟสแตนบายนะครับแสดงว่าเครื่องนี้สวิตช์เสียครับสวิตช์เสียอย่างเดียวเลยนะครับสวิตช์เสียอย่างเดียวเลยล่ะนะครับมีไฟ power on ไหม power on เส้นสีเขียวนะครับpower on 3.7 นะครับถูกนะครับ power on อาจจะไม่ได้5นะเพราะว่ามันผ่านตัวต้านทานpull up pull down มานะครับอาจจะเหลือ 3.7 เหลือ3นะครับไม่เป็นไร power on เนี่ยจะอยู่ประมาณ2โวลต์ถึง5โวลต์นะครับประมาณนั้นนะประมาณนี้อันนี้ถือว่าเป็น power on ได้ถ้าเราจ้ำสายเขียวสายดำเนี่ย power supply เครื่องนี้จะเปิดการทำงานได้นะครับก็จะเปิดการทำงานตัวนี้ไฟสแตนบายมาแล้วนะครับคราวนี้เราไปวัดชุดเติมไฟบ้างชุดเติมไฟนะครับมีไฟออกไหมเราก็วัดที่ตำแหน่งเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับขา1ขา2ขา3ขา4ขา5 6 7 8 6 7 8เนี่ย6 7 8เนี่ยนะครับก็คือไฟ300นะครับที่ทะลุจากหม้อแปลงขาเข้าตรงนี้หม้อแปลงขาเข้าตรงนี้นะครับก็จะวิ่งโคดไปเป็นหม้อแปลงขาออกตรงนี้ตอนนี้ IC Standby เนี่ยเขาทำงานแล้วเขาก็ตุกแล้วนะกระตุกแล้วถึงจะได้ไฟ Standby ออกมาให้เราเห็นทางฝั่งนี้สมมุติว่าเขากระตุกการทำงานได้นะครับเขาจะต้องได้ชุดเติมไฟแข็งแกร่งไปป้อนให้ IC นะครับเราจะต้องวัดด้วยชุดแข็งแกร่งเติมไฟให้ IC นะครับเราเรียกว่าชุดเติมไฟนะก็จะมีตัวเก็บประจุเนี่ยพอวิ่งออกมาจะได้ 12.7 โวลต์นะฮะ 12.7 โวลต์ก็มาเก็บประจุแล้วก็ผ่านตัวต้านทาน10 โอห์มมานะครับตรงนี้นะ10 โอห์มแล้วก็มาให้ที่ขา2ผมไม่วัดนะอันตรายนะครับอันตรายนะครับจำได้ไหมว่าตรงเนี้ยมันเป็นความต่างศักย์250นะครับตรงนี้นะเป็นความต่างศักย์250เพราะว่าไฟเข้ามาเราป้อน250ไงตรงนี้ก็ได้250แต่ปกติถ้าเป็นไฟบ้านมาเนี่ยตรงนี้จะได้320นะตรงนี้นะความต่างศักย์ตรงเนี้ย250เพราะฉะนั้นกึ่งกลางจะต้องได้125เนี่ยเห็นไหมตรงเป๊ะเลยแต่ถ้าเป็นไฟบ้านเข้ามาเนี่ยผ่านบิดไดโอดเนี่ยจะได้320นะครับก็จะได้ความต่างศักย์ตรงเนี้ยความต่างศักย์ตรงเนี้ยจะได้160โวลต์นะครับเดี๋ยวผมปิดบูทคอนเวอร์เตอร์แป๊บนึงนะครับเนี่ยนะครับเขาจะมี C ที่อนุกรมกันอยู่นะครับ C ที่อนุกรมกันเนี่ยนะครับเขาจะสามารถใช้ความต่างศักย์ได้2ช่วงใช้ช่วงนี้ก็ได้หรือใช้ช่วงนี้ก็ได้ถ้าใช้ช่วงเนี้ยไปเป็นฮาร์ฟบิตก็จะได้160แต่เขาจะไม่นิยมเพราะว่า C ตรงนี้จะร้อนเพราะว่าประจุมันจะต้องซึมมาเติมนะครับพอซึมมาเติมเนี่ยตัวคาปาตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวชะลอประจุให้ก่อนลงกาวอีกทีนะครับประจุจะร้อนได้ตัวเก็บประจุจะร้อนเขาจะไม่นิยมนะครับเขาจะนิยมใช้ความต่างศักย์อันที่2นะครับในการช่วยดึงลงกาวอีกทีเพราะว่าสนามพลังเนี่ยมันถูกเหนี่ยวนำไปหมดแล้วตรงนี้จึงไม่เกิดแรงดันสุดท้ายมาออกสูงพอไม่เกิดแรงดันสุดท้ายหรือแทบจะไม่มีกระแสมาที่ฝั่งขาออกเนี่ยตรงนี้เขาจึงใช้รับภาระได้ใช้รับภาระตรงนี้ก็จะไม่ทำงานหนักแต่จริงๆในวงจรก็ทำงานหนักแต่ก็จะไม่หนักมากเพราะว่าประจุมันถูกเหนี่ยวนำไปหมดแล้วผ่านหม้อแปลงชุดเมนเดี๋ยวเราวัดตอนสแตนบายก่อนนะครับวัดตอนสแตนบายว่าถ้าเกิดเขายังไม่ขับชุดเมนเนี่ยถ้าเราวัดที่หม้อแปลงเนี่ยตรงนี้นะตรงหม้อแปลงเนี่ยจะมีไฟมาไหมนะครับเปิดชุดบูทคอนเวอร์เตอร์เข้ามาวัดตรงหม้อแปลงนะครับวัดตรงหม้อแปลงวัดเป็นกระแสสลับดูก่อนนะครับตรงหม้อแปลงมีไฟไหมตรงหม้อแปลงแบบนี้ถือว่ายังไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟถือว่ามีน้อยนะครับมีน้อยแบบนี้ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรไม่เกิดผลอะไรนะครับ VO ก็ยังไม่ออกนะครับลองวัดเป็นกระแสตรงบ้างนะครับวัดเป็นกระแสตรงนิดนึงนะครับวัดตรงถ้าวัดเป็นกระแสตรงจะต้องวัดความต่างศักย์ได้100 โวลต์นะครับ100 โวลต์แต่จริงๆเนี่ยเห็นไหมพอเราวัดเนี่ยมันเริ่มลดลงนั่นเราเรียกว่าโวลต์ลอยโวลต์ลอยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโวลต์ลอยเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากไฟตรงนี้นะครับไฟความต่างศักย์ตรงนี้มันซึมทะลุคาปามานะครับซึมทะลุคาปามาเข้าเนี่ยมันมีความต่างศักย์ตรงนี้อยู่160โวลต์นะครับตรงนี้นะ160หรือ120นะครับมันก็จะซึมผ่านคาปามาตรงนี้นะครับนี่ซึมผ่านคาปามาได้นิดหน่อย
เพราะว่าในวงจรเขาเวลาที่ฝั่งหนึ่งเขาสวิตช์เนี่ยเขาจะมีการสร้างแรงเหนี่ยวนำอยู่บ้างเป็นเล็กน้อย แต่แรงเหนี่ยวนำพวกนั้นจะถือว่าเป็นแรงเหนี่ยวนำที่น้อยนะครับจึงไม่เกิดศักยภาพอะไรที่จะทำให้ไฟ12โวลต์วิ่งออกไปได้นะครับเราเรียกว่าแรงดันลอยๆนี่แหละไอ้พวกเนี้ยแรงดันลอยๆพวกเนี้ยเวลาเราวัดเห็นในระบบ Half Bridge Converter เนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็น C filter นะตรงเนี้ยนะเป็น C filter ไอ้ตัวแดงๆที่ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ถือว่าอยู่หน้า C หมายถึงว่าเรานับจากกราวขึ้นมานะครับตรงนี้จะมีไฟอยู่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรละแต่ตรงนี้ประจุมันจะไม่เยอะมากหรอกประจุแถวจุดกึ่งกลางเนี่ยมันจะมีไม่เยอะแต่ดูดคนได้นะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันมีเยอะถึงขนาดจะเอาไปใช้งานได้เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับไม่ใช่นะครับตรงนี้ถ้าเราพยายามใช้งานตรงนี้คาปาตรงนี้จะร้อนมากร้อนสุดๆเลยร้อนแทบระเบิดเลยล่ะนะฮะระวังให้ดีห้ามระบบ Half Bridge Converter จะต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับถ้าเราแบบยังไม่รู้ยังศึกษาไม่ครอบคลุมนะครับจะไปใช้งานแรงดันไฟตรงเนี้ยไอ้ตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับคาปาหลักเนี่ยจะระเบิดเลยนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันจะใช้การซึมผ่านคาปาซิเตอร์มานะครับคาปาซิเตอร์เนี่ยเขาใช้ในการกรองและเก็บประจุบวกนะครับเขาไม่ได้เน้นให้ใช้แบบการซึมมานะครับการซึมของประจุมาแบบนั้นเขาจะไม่นิยมให้ทำแบบนั้นเพราะคาปามันจะร้อนมากนะครับประมาณนั้นพอหลังคาปาก็จะเกิดแรงกระเพื่อมมานิดหน่อยนะครับตรงนี้ถ้าเราวัดเห็นไฟ DC ที่มีประจุเริ่มลดลงแบบนี้เราเรียกว่าแรงดันลอยนะครับไม่มีประสิทธิภาพเดี๋ยวเราลองจัมป์ออนดูนะครับจัมป์ออนได้ไม่นานนะครับเพราะไม่มีพัดลมนะครับจัมป์ออนลองวัดไฟเฉยๆเปิดบูทคอนเวอร์เตอร์เข้ามานะครับใหม่อีกทีนะครับวัดไฟเข้ามานะครับวัดไฟครึ่งเฟสจากนั้นผมลองจัมป์ออนดูนะครับจัมป์ออนดูนะ3 2 1จะเห็นกระแสพุ่งนะครับกระแสพุ่งแล้วแต่เขาจะพุ่งไม่แรงนะครับพุ่งไม่แรงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้โหลดนะครับเราเรียกว่าระบบ low consumption คือถ้ายังไม่มีการใช้โหลดนะครับจะยังใช้กระแสสวิตช์ไม่มากนะครับหมายถึงว่าระบบสวิตช์ตอนนี้เขาแทบจะดับตัวเองแล้วนะครับเดี๋ยวเราวัดไฟ12โวลต์ก่อนนะครับไฟ12โวลต์วัดตรงนี้ก็ได้วัดตรงสาย CPU นะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยววัดตรงนี้นะครับวัดไฟ12โวลต์นะครับ12โวลต์ออกก็ถือว่า power supply เครื่องนี้ไม่เสียนะครับเดี๋ยววัดให้ดูสดๆเลยนะตรงนี้นะครับ12โวลต์นะครับ12โวลต์ออกปกติ12โวลต์ออกแล้วนะครับแต่ทำไมใช้กระแสต่ำจังนะครับเราเรียกว่าระบบ low consumption หรือระบบควบคุม feedback นะครับเราเรียกว่าระบบโปรแกรมแรงดันนะครับทันทีที่แรงดันฝั่งไฟต่ำเนี่ยเขาถึง12โวลต์แล้วเนี่ยฝั่งสวิตช์จะหยุดการทำงานนะครับเขาเพื่อป้องกันไม่ให้ฝั่งโหลดเนี่ยนะครับมีกระแสตกข้อมในระบบมากนะครับหรือเป็นระบบประหยัดพลังงานก็ได้นะครับเป็นระบบประหยัดพลังงานนะครับเพื่อไม่ให้มีกระแสสูญเสียมากนะครับเราเรียกว่าระบบ low consumption เห็นไหมมันใช้กระแสสวิตช์ตอนนี้12โวลต์ที่250มิลลิแอมป์เองนะครับนี่คือระบบ low consumption ผมวางไว้บนปากครีมแบบนี้นะ12โวลต์นะครับผมวางไว้ตรงนั้นเลยนะครับโอเคนะครับจัมป์ออนครับ3 2 1ปั๊บนะครับเรียบร้อยนะครับกระแสต้นทางกินเท่าไหร่นะ2.5 แอมป์นะครับอธิบายซ้ำนะตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้เราเรียกว่าแหล่งพลังงานต้นทางนะครับต้นทางมา12โวลต์นะครับตัวนี้คือปริมาณกระแสที่ต้นทางเข้ามาถ้าเราอยากทราบว่ากี่วัตต์เราก็เอาแรงดันคูณปริมาณกระแสนะครับเราก็จะได้วัตต์ total ที่ input เข้ามาในระบบนะครับ input เข้ามาในระบบพวกนี้เขาจะกินไปเท่าไหร่นะครับเปิดนะครับ3 2 1นะครับ12โวลต์ที่ 2.5 แอมป์นะครับเขาก็ใช้พลังงานไปประมาณ25วัตต์โดยประมาณนะครับ25วัตต์ทาง input เนี่ย input เข้ามา25วัตต์เองทั้งหมด input เข้ามา25วัตต์วิ่งมาประมวลผลออกมาเป็น18วัตต์นะครับนั่นหมายความว่าเวลาเขาสูญเสียไปเขาก็จะสูญเสียไปนิดหน่อยนะครับเป็นการสวิตช์เป็นการทำงานถ้าเรารู้กระแสทางขาเข้านะครับ
ทียบเป็นจำนวนวัตต์มาเรามาเปรียบเทียบกับปริมาณขาออกนะครับเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของ efficiency นะครับหรือค่าประสิทธิภาพนะครับหรือค่า power factor นะครับตามสูตรนะไปเซิร์ชดูในเน็ตก็ได้การคำนวณค่า power factor เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็เอาขาเข้าทำอะไรสักอย่างกับขาออกก็จะได้พลังงานออกมานะครับให้คิดเป็นจำนวนวัตต์นะให้คิดเป็นจำนวนวัตต์หลอดไฟตัวนี้เขากิน18วัตต์นะครับตรงนี้นะ12โวลต์ที่18วัตต์นะครับ total เลยนะครับ total นะครับอินพุตที่เข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้เราเรียกว่าระบบสแตนด์บายนะครับก็จะมีการสูญเสียกระแสสแตนด์บายเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนกับไฟเลี้ยงสวิตช์นะครับไฟเลี้ยง IC เพื่อรอการเปิดเครื่องนะครับก็จะมีการสูญเสียนะครับเป็นลำดับตัวนี้ก็ประมาณ200มิลลิแอมป์นะครับก็ประมาณ2วัตต์นะครับโดยประมาณนะครับประมาณ2วัตต์1วัตต์2วัตต์เนี่ยครับโดยประมาณนะครับไม่เยอะแต่พอเราเปิดนะครับพอเราเปิดมานะครับระบบทำงานนะครับเราก็จะได้กระแส Input มานะครับเป็นวัตต์ total นะครับประมาณ25วัตต์ออกมาทาง Output เนี่ยนะครับได้18วัตต์นะครับประมาณนี้ตัวนี้ก็คือลำดับขั้นตอนการเช็ค power supply นะด้วย power supply นะครับผ่าน boost converter ออกมาระบบ power supply นะครับ250โวลต์กระแสตรงเนี้ยนะครับเราถือว่าเป็น high volt นะครับ high volt เข้ามานะครับป้อนเข้าทางไลน์กับนิวตันเลยนะครับไม่ต้องป้อนถ้าเข้าทางคาปาก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะถูกแยกฝั่งกันอยู่แล้วระหว่างบริดไดโอดนะครับคัดกรองประจุบวกประจุลบไปคนละฝั่งอยู่แล้วเราใช้ทางไลน์กับนิวตันเข้ามาเลยนะครับไลน์เป็นบวกก็ได้หรือนิวตันเป็นบวกก็ได้เข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามากองคาปานะครับแล้วก็จะทำให้ระบบไฟฟ้าทำงานได้แต่ระบบนี้จะใช้ตรวจสอบได้นะครับเป็นบางอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับบางอุปกรณ์ไฟฟ้าก็อาจจะตรวจซ่อมไม่ได้นะครับอย่างเช่นหม้อหุงข้าวนะครับหรือพัดลมนะครับจะใช้ชุดบูตคอนเวอร์เตอร์แบบนี้ไม่ได้ระบบที่สามารถตรวจสอบการทำงานได้ก็คือทีวีนะครับตู้เย็นนะครับตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับที่ใช้ไฟ DC นะครับpower supply นะครับ power supply คอมพิวเตอร์หรือ switching ทุกรูปแบบนะครับตัวนี้ก็คือสามารถใช้บูตคอนเวอร์เตอร์เนี่ยไปตรวจซ่อมได้แล้วก็ดักจับกระแสด้วยโวลต์แอมมิเตอร์คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ